นะครับก็ขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆแล้วก็จิตใจดีที่คอยทำให้งานอีเวนต์นี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับที่คอยซัพพอร์ตพวกเรามาตลอดแล้วก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนอีกนะครับเดินนะครับชิมอนอยู่ไหนนี่ชิมอนแค่บอกสั่งหน่อยไหนอะไรไม่น่าเป็นยังไม่เคยเห็นเลยโอ้เอ๊ะอะไรให้ไปเลยแบบบางทีแบบว่าเวลาไปกันก็ซ้ำเลยดาเซียแล้วสิ่งที่ยากที่สุดเวลาวินนี่มันหายตัวไปอะ This is love.